ลงเป็นไหมเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีซะนะถึงได้บ้านใหม่ฟรีอลังการซะขนาดนี้นะดูสิจะกระโดดลงมาเลยไหมหรือว่าจะลงตามทางเดินแต่ฉันว่ามันฉลาดนะดูไอหมูโตจริงไอจอจีลงเลยลงเป็นยังไงแค่นั้นแหละลง2 ขั้นก็ถึงแล้วตัวใหญ่ซะขนาดนั้น